คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมมนุษย์ที่อยู่ห่างกันคนละซีกโลกไม่เคยติดต่อกันและไม่เคยมีเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตกลับมีบันทึกถึงสัตว์ประหลาดชนิดเดียวกันอย่างน่าอัศจรรย์มังกรในยุโรปกับพญานาคในเอเชียนกยักษ์ที่บดบังแสงอาทิตย์ในตำนานอินเดียนแดงกับนกฟีนิกซ์ในอียิปต์หรือแม้แต่ยักษ์ที่ปรากฏอยู่ในทุกหน้าประวัติศาสตร์นักวิทยาศาสตร์บอกเราว่ามันคือจินตนาการแต่ถ้าผมจะบอกคุณว่าในความมืดมิดของยุคดึกดำบรรพ์สิ่งมีชีวิตเหล่านี้อาจเคยเดินปะปนอยู่กับบรรพบุรุษของเราจริงๆเพียงแต่พวกมันหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์เพราะเหตุผลบางอย่างที่น่าขนลุกยินดีต้อนรับสู่ Just Law วันนี้เราจะไปเจาะลึก3ปริศนาสิ่งมีชีวิตในตำนานที่มีหลักฐานว่าพวกมันอาจเคยมีอยู่จริงเรื่องแรกเราต้องเงยหน้ามองท้องฟ้าครับในตำนานอาหรับโบราณมีบันทึกถึงนกยักษ์ที่ชื่อว่าร็อกมันมีขนาดใหญ่จนสามารถหิ้วช้างทั้งตัวขึ้นไปบนฟ้าเพื่อเป็นอาหารได้หลายคนหัวเราะและบอกว่ามันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อจนกระทั่งนักโบราณคดีค้นพบซากฟอสซิลของเอปิออนิสหรือนกยักษ์แห่งมาดากัสการ์มันมีความสูงกว่า3 เมตรและวางไข่ที่มีขนาดใหญ่กว่าไข่ไก่ถึง150 เท่าแต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือบรรพบุรุษของเราเคยมีชีวิตอยู่ร่วมกับมันมีการพบเปลือกไข่ที่มีรอยไหม้จากไฟของมนุษย์นั่นแปลว่ามนุษย์เคยล่าพวกมันเป็นอาหารจนนั้นสูญพันธุ์ไปเมื่อไม่กี่พันปีก่อนนี้เองคำถามคือถ้ามนุษย์ในมาดากัสการ์เจอนกยักษ์3 เมตรและมนุษย์ในพื้นที่อื่นล่ะพวกเขาอาจจะเจอสิ่งที่ใหญ่กว่านั้นจนกลายเป็นตำนานนกอินทรียักษ์ที่โฉบมนุษย์ไปจากพื้นดินจริงๆหรือไม่จากท้องฟ้าลงสู่ก้นบึ้งที่มืดมิดที่สุดคราเคนอสูรกายหนวดมหึมาที่จมเรือรบได้ทั้งลำในบันทึกของกะลาสีเรือไวกิ้งระบุว่ามันไม่ได้เป็นเพียงปลาหมึกแต่มันคือเกาะที่เคลื่อนที่ได้เป็นเวลากว่า1,000 ปีที่นักวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าไม่มีทางที่ปลาหมึกจะใหญ่ขนาดนั้นจนกระทั่งในปี 1853 มีซากปลาหมึกยักษ์ Giant Squid ถูกซัดขึ้นฝั่งที่เดนมาร์กและในปี 2004 โลกก็ได้เห็นภาพถ่ายของมันจริงๆเป็นครั้งแรกปลาหมึกที่มีความยาวกว่า13 เมตรและดวงตาขนาดเท่าจานข้าวแต่นั่นเป็นเพียงลูกของมันนะครับนักชีววิทยาเชื่อว่าในมหาสมุทรที่ลึกกว่านั้นอาจมี Colossal Squid หรือหมึกมหึมาที่มีความยาวเกิน 20 เมตรแอบซ่อนอยู่ลองจินตนาการถึงคนโบราณที่พายเรือไม้ลำเล็กๆแล้วต้องเผชิญหน้ากับดวงตายักษ์ใต้ผิวน้ำไม่แปลกเลยครับที่พวกเขาจะเรียกมันว่าปีศาจมาถึงจุดที่พีคที่สุดครับมังกรท
ทำไมทุกวัฒนธรรมทั่วโลกต้องมีมังกรทั้งที่คนโบราณเหล่านั้นอยู่ห่างกันคนละทวีปและพวกเขาไม่เคยเห็นไดโนเสาร์เลยด้วยซ้ำทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจคือ genetic memory หรือความทรงจำที่ส่งต่อผ่านสัญชาตญาณนักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มเชื่อว่าประสบการณ์ที่เฉียดตายของบรรพบุรุษเราอาจไม่ได้หายไปพร้อมกับร่างกายของพวกเขาแต่มันถูกบันทึกลงไปในสาย DNA และส่งต่อมายังพวกเราทุกคนในรูปแบบของสัญชาตญาณความกลัวลองนึกภาพดูครับตลอดหลายแสนปีที่มนุษย์ยุคแรกเริ่มต้องเผชิญหน้ากับอสุรกายที่พวกเขาไม่มีทางสู้ได้อย่างเมกาลาเนียกิ้งก่ายักษ์ยาว7 เมตรที่มีน้ำลายอาบไปด้วยพิษร้ายแรงและมันเคยออกล่าบรรพบุรุษของเราในออสเตรเลียจริงๆลองจินตนาการดูครับบรรพบุรุษของเราที่ต้องวิ่งหนีกิ้งก่าขนาดเท่ารถบัสความกลัวนั้นมันอาจจะฝังรากลึกลงไปใน DNA ของเราความหวาดกลัวต่อสัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์ที่มีกรงเล็บคมกริบและลมหายใจที่นำพาความตายมันถูกฉายซ้ำแล้วซ้ำเล่าในสมองของมนุษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่าจนวันหนึ่งเมื่อเราพบฟอสซิลที่โผล่พ้นดินหรือเห็นกิ้งก่าตัวเล็กๆในป่าสัญชาตญาณที่ถูกฝังไว้ในยีนก็ตื่นขึ้นเราจึงสร้างภาพลักษณ์ของมังกรขึ้นมาเพื่อเป็นตัวแทนของความกลัวที่ส่งต่อมาจากยุคดึกดำบรรพ์แม้แต่เควสาโคอัตลัสสัตว์เลื้อยคลานบินได้ที่มีขนาดเท่าเครื่องบินรบ F-16 จินตนาการถึงบรรพบุรุษที่แหง่หน้ามองฟ้าแล้วเห็นเงามืดขนาดมหึมาบดบังแสงอาทิตย์นั่นแหละครับคือปฐมบทของมังกรที่พ่นไฟและบินได้ซึ่งความจริงแล้วมันอาจคือความทรงจำที่เจ็บปวดที่เราจำได้โดยที่ไม่เคยเห็นด้วยตาตัวเองประวัติศาสตร์ไม่ได้โกหกเราเสมอไปครับแต่มันถูกเคี่ยวกรำผ่านสายเลือดจนกลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันตายวันนี้สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นอาจจะเหลือเพียงโครงประดุในพิพิธภัณฑ์หรือแปลเปลี่ยนเป็นนิทานก่อนนอนแต่ในพื้นที่ 95% ของมหาสมุทรที่เรายังสำรวจไม่ถึงหรือในป่าลึกที่มนุษย์ยังเข้าไม่พบใครจะรู้ครับว่าสัตว์ในตำนานบางตัวอาจกำลังเฝ้ามองเราอยู่จากเงามืดและรอคอยเวลาที่จะกลับมามีตัวตนในบันทึกโลกอีกครั้งแล้วคุณล่ะครับเชื่อว่าสัตว์ในตำนานตัวไหนเคยมีอยู่จริงคอมเมนต์บอก Just Law ไว้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมระวังเงามืดข้างหลังคุณด้วยสวัสดีครับ